ริงๆต้องบอกว่าไม่ได้เจอม่อนนานแล้วถ้าย้อนกลับไปก็ตั้งแต่ตอนพี่ยังทำบ้านสวนอยู่ใช่เป็น10 ปีเป็น10 ปีเลยเนาะน่าจะเป็น10ได้ฮะแล้วก็ตอนนี้พี่ก็มาทำช่องเองแล้วก็เนี่ยพอได้มาเจอม่อนอีกครั้งนึงก็นอกจากเป็นสถาปนิกแล้วเป็น developer ด้วยตอนที่ม่อนคุยกับพี่ว่าเนี่ยอยากให้มาดูบ้านหลังนี้มันเป็นลักษณะ home office ซึ่งก็ถูกดีไซน์มาเพื่อรองรับการที่เราจะมีหลากหลายธุรกิจเช่นเดียวกันก็ถือว่ามันเป็นไอเดียที่น่าสนใจแล้วก็เข้ากับยุคสมัยนี้มากเลยนะครับอย่างหลังนี้เองเนี่ยข้างล่างเราเห็นว่าเป็นเบเกอรี่นะแต่ว่าข้างบนมันมีอีกหลากหลายรูปแบบของ space เลยครับใช่เราตั้งใจออกแบบให้อาคารหลังนี้มันมีความยืดหยุ่นอย่างเช่นเนี่ยชั้นล่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นแบบพื้นที่ของร้านขนมปังขายสมูทตี้เล็กๆได้ให้ Grab เข้ามา Delivery อะไรอย่างนี้ได้หรือลูกค้าแวะเวียนเข้ามาซื้อง่ายๆได้ในขณะที่ชั้นบนขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำออกมาให้มันดูคล้ายๆกับฟีลแบบถ้าอยากจะมีพื้นที่ที่เป็นสปาเป็นที่ทำเล็บเป็นร้านนวดเนี่ยมันก็สามารถทำได้โดยชั้นถัดไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นออฟฟิศที่ปัจจุบันทางบริษัท developer ของทางผมกับทางพาร์ทเนอร์เนี่ยก็ไปใช้เป็นพื้นที่ทำงานอยู่นะครับใน2ชั้นบนเราก็ทำให้ลูกค้าเห็นว่าจริงๆใน1 building เนี่ยมันสามารถมี mix ฟังก์ชันที่มันหลากหลายได้จริงๆนะจริงๆถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะเพราะว่าหลายๆครั้งเวลาที่เราไปซื้อทาวน์โฮมหรือว่าเรามีโฮมออฟฟิศเนี่ยบางคนก็จะแยกชัดเจนเลยนะว่าแบบว่าส่วนข้างล่างเป็นออฟฟิศส่วนข้างบนเป็นบ้านพักอาศัยแต่ว่าในความที่บอกว่าเป็นออฟฟิศหรือเป็นพื้นที่คอมเมอร์เชียลเนี่ยพี่ว่าบางทีมันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างหรือบางทีเราอาจจะทำแค่แบบก็เป็นบริษัทเราอย่างเดียวแต่อันนี้คือมันทำให้เห็นได้ว่าบางทีเราอาจจะแบบปล่อยเช่าให้กับผู้เช่าแบบหลายรายได้แต่แล้วแต่ละรายก็มีความเป็นส่วนตัวของตัวเองได้ด้วยซึ่งตรงนี้มันก็ต้องเกิดจากการที่เราคิดเรื่อง circulation หรือการวางแปลนที่มันจะไม่มีการทับกันในเรื่องของการสัญจรอะไรแบบนี้ใช่มันต้องถูกคิดออกมาตั้งแต่ตอนแรกว่ามันจะเป็นการจัดการรูปแบบนั้นคือถ้าคิดตามรูปแบบของตึกแถวเดิมๆเนี่ยเวลาเข้าไปมันต้องผ่านทุกชั้นใช่ซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากแหละที่จะทำให้บอกว่าชั้นล่างเป็นอย่างนึงแล้วชั้นบนมันจะเป็นอีกผู้เช่านึงหรือจะเป็นอีกคนนึงที่เราสามารถซับดีไวด์ได้กลายเป็นว่าคนที่เป็นเจ้าของตึกแถวพวกนี้เขาก็ต้องพยายามปล่อยให้คนมาใช้และเช่าทั้งตึกไปทั้งหมดเลยซึ่งก็เป็นเรื่องยากกับผู้เช่าอีกจริงครับทีนี้มันก็เลยเหมือนลักษณะว่าม่อนเห็นเพนพอยต์ตรงนี้แล้วก็นำมาพัฒนาตัวโครงการนี้นะครับซึ่งลักษณะของตัว Home Office ที่เราเห็นนี้มันจะมีความ flexible แล้วก็พี่รู้สึกว่ามันมีความไฮบริดนะอีกอย่างหนึ่งที่สนใจก็คือในการออกแบบเนี่ยเวลาพี่มาคุยหรือว่าจะไปรีวิวในหลายๆที่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะพูดเรื่องฟังก์ชันเรื่องการดีไซน์เป็นหลักแต่ว่าเนี่ยพอคุยกับม่อนมีอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าในฐานะที่ถึงแม้ม่อนจะเป็นสถาปนิกก็ตามแต่ม่อนคิดเผื่อคนที่จะมาซื้อเลยก็คือคิดเรื่องโอกาสหรือว่าการลงทุนที่พี่รู้สึกมันเป็นอะไรที่จับต้องได้เลยอยากให้ม่อนแชร์ตรงนี้นิดนึงผมว่ารู้สึกว่าคำว่าสวยหรือไม่สวยในมุมมองผมมันก็จะ subjective แล้วแต่ว่าเราเชื่อว่าลูกค้า1คนที่เขากำเงินต้องเรียกว่าอาจจะแทบจะทั้งชีวิตเขาเลยเพื่อมาซื้อบ้านหลังนึงหรือโฮมออฟฟิศที่นึงเพื่อประกอบธุรกิจของเขาผมรู้สึกว่าอันนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาต้องมั่นใจมากๆนะว่าเขาเชื่อว่าเงินที่เขาจ่ายไปเนี้ยมันจะสามารถทำให้เขาเติบโตได้ในอนาคตเรารู้สึกว่าในการออกแบบของเราเองมันจะมองแค่มุมของเรื่องของความสวยงามไม่ได้ต่อไปแล้วเพราะมันเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเขากับบริษัทหนึ่งแต่ผมว่าด้วยสถานการณ์โลกทุกวันนี้ที่ความไม่แน่นอนมันเยอะมากอะไรก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวสงครามเดี๋ยวโรคระบาดเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่มามันทำให้เขากลัวทำให้เขารู้สึกว่าไม่มั่นใจที่จะขยับขยายตัวเองที่จะสร้างที่อันหนึ่งของตัวเองขึ้นมาหรือซื้ออะไรสักอย่างของตัวเองขึ้นมาเพื่อขยับขยายธุรกิจตัวเองเราเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วไอ้ความยืดหยุ่นคือความมั่นคงในรูปแบบใหม่ในอนาคตเราต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลาตัวอาคารเองก็ต้องพร้อมที่จะ adapt ตัวเองไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอันนี้คือหัวใจของการออกแบบของที่นี่โดยเฉพาะเลยผมจะชอบเปรียบเทียบมันเหมือนการต่อเลโก้ครับที่แบบว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ต่อไปต่อมาทุกวันนี้ฉันใช้ตรงนี้เยอะอันนี้น้อยตรงนี้น้อยตรงนี้เยอะมันก็สลับไปสลับมาได้แต่ว่าถ้ามันจะทำแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่ออาคารนั้นน่ะมันต้องถูกออกแบบระบบการจัดการนั้นไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับสมมุติเรามองอาคารนี้มี4 ชั้นครึ่งใช่ไหมครับในวันแรกเนี่ยเราอาจจะทำเป็นแค่ business เดียวก็ได้มันก็อาจจะเต็มพื้นที่เลยแต่ถ้าวันหนึ่ง
ธุรกิจที่เราทำอาจจะไปไม่ดีเราอาจจะถอยออกมาเราอาจจะปล่อยมันแล้วก็แยกอาคารให้เป็นหลายส่วนเพื่อให้มีผู้เช่าหลายคนเข้ามาเช่าได้หรือแม้กระทั่งตัวเองอาจจะไปขยายทำถ้าธุรกิจนี้ไม่เวิร์กเราไปทำอย่างอื่นเพิ่มมันก็ยังสามารถ flexible ในเชิงการปรับเปลี่ยนตรงนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันพอมันเป็นโครงการซึ่งไม่ได้อยู่ในโครงการปิดนะแล้วก็เราเห็นภาพลักษณ์ภายนอกตั้งแต่แรกเลยว่ามันมีความเป็นรีเทลค่อนข้างชัดเจนซึ่งทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่เราคิดมาแล้วหรือเปล่าว่าทาวน์โฮมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะตอบความคอมเมอร์เชียลมากกว่าความที่มันอาจจะเป็นเรสซิเดนซ์อะไรเงี้ยใช่เพราะว่าด้วยโลเคชันของมันเองครับพี่แจ๊คคือจะเห็นว่ามันอยู่ติดกับถนนสาธารณะเลยและเนี่ยที่เรายืนกันอยู่เนี่ยจะเห็นว่ารถขับผ่านไปผ่านมาตลอดเวลาเลยเพราะว่ามันเป็นซอยที่ทะลุออกไปบางนาก็ได้ไปที่สุขุมวิทก็ได้ออกไปที่อุดมสุขก็ได้รถเลยสัญจรตรงนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็อนาคตมันจะมีแบงคอกมอลล์อยู่ด้วยแล้วก็ซอยนี้ก็ทะลุไปแบงคอกมอลล์เลยซึ่งมันก็เลยเป็นทางสัญจรที่รถก็จะผ่านไปผ่านมาตลอดครับและตอนที่เราได้ที่แปลงนี้มาอันนี้คือภาพที่เราเห็นเลยรู้สึกว่าเฮ้ยโหกับการทำโฮมออฟฟิศเนี่ยที่โลเคชันมันอยู่ติดกับถนนสาธารณะแบบนี้เรายังคงใช้นิยามมาอยู่ว่าเป็นโฮมออฟฟิศนี่แหละแต่ว่าเราไม่อยากจะยึดภาพว่ามันเป็นแค่บ้านกับออฟฟิศต่อไปแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วโอกาสของมันเป็นอย่างอื่นที่มันมากกว่านั้นได้มันเป็นพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมได้เป็นพื้นที่ที่มีหน้าร้านได้เพราะว่ารถมันผ่านไปผ่านมาตลอดในเชิงวิชวลเนี่ยคนสามารถมองเห็นได้มันก็เลยเหมือนกับว่าเราตั้งใจทำให้ภาพลักษณ์ของตัวอาคารมันเองค่อนข้างเปิดออกหาสู่สาธารณะค่อนข้างเยอะจะเห็นว่าตัวฟาซาดของเราเองเลยเนี่ยที่ชั้น1โดยเฉพาะอย่างชั้นล่างสุดชั้น1ชั้น2เองเนี่ยก็จะเห็นว่าเราพยายามเปิดกระจกออกไปข้างนอกเนี่ยค่อนข้างเยอะให้คนเนี่ยขับผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นรู้ว่าอ๋อนี่คือร้านอะไรทำอะไรอยู่บ้างมีความเป็นเหมือนแบบดิสเพย์ใช่เป็นการดิสเพย์ร้านค้าวินโดว์เป็นอาคารตึกแถวเพื่อพาณิชยกรรมและอยู่อาศัยโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นฟังก์ชันหลายๆอย่างเช่นการทำเป็นคลินิกขนาดเล็กการทำพื้นที่ร้านอาหารพื้นที่อะไรที่เป็นคอมเมอร์เชียลเนี่ยอันนี้มันก็สามารถทำได้เลยแล้วก็มันเป็นโครงการที่ไม่ได้เรียกเป็นโครงการปิดมันเป็นโครงการเปิดเพราะฉะนั้นจริงแล้วความยืดหยุ่นในเชิงการใช้งานก็ขึ้นกับตัวลูกค้าที่มาดูโครงการนี้เลยครับงั้นเดี๋ยวให้ม่อนพาไปดูนะครับเราเริ่มตั้งแต่ส่วนแรกตรงที่จอดรถก่อนเลยได้เลยครับที่ก็จะมีทั้งหมด4ยูนิตนะใช่ไหมครับใช่ครับ4ยูนิตแล้วก็เป็นโฮมออฟฟิศที่สูง4ชั้นครึ่ง4ชั้นครึ่งครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนี่เท่าไหร่พื้นที่สอยอยู่ที่430ตารางเมตรในตัวที่เป็น typical ครับแล้วที่ดินของแต่ละยูนิตเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่อยู่ที่ 27.4 ตารางวาครับตรงนี้เราก็เดินมาให้ทุกคนเห็นนะครับว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีเป็นถนนโครงการนะที่รถสามารถจะเข้ามาจอดได้ใช่ที่ดินแปลงนี้ที่เท้าความไปพี่แก๊ปคือมันติดกับตัวถนนสาธารณะที่อยู่ด้านหน้าเนาะเราก็อยากทำให้ด้านหน้าเนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นพื้นที่ที่ทำคอมเมอร์เชียลได้ทำรีเทลได้กลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าทางเข้ารถเนี่ยมันเลยต้องถูกชิปออกมาอยู่ทางด้านหลังซึ่งมันก็มีข้อดีในหลายๆแง่หนึ่งคือมันช่วยเรื่องของการเข้าถึงที่สามารถแยกระหว่างพื้นที่ที่เป็น Public กับตัวที่เป็น private ได้เช่นบางคนอาจจะอยากซื้อไปแล้วข้างบนแบบเป็นพื้นที่ private หน่อยด้านล่างก็ยังอยากให้เป็น Public อยู่เงี้ยก็สามารถแยก access ทางเข้าระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังตรงนี้ได้อันที่2อันหนึ่งด้วยคือมันก็ช่วยในเรื่องของน้ำท่วมด้วยเหมือนกันเพราะว่าทางด้านหน้านี้มันเป็นที่ที่มันจะค่อนข้างต่ำกว่าส่วนถนนทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างสูงกว่าในระดับหนึ่งเลยเราเลยเลือกที่จะเอารถเนี่ยเข้ามาทางด้านหลังตรงนี้ช่วยเรื่องการกันน้ำท่วมตรงนี้ของตัวโครงการด้วยเช่นเดียวกันตัวชั้นล่างชั้น1ของเราเนี่ยถ้าเป็นหลังทั่วไปโดยปกติเนี่ยเราก็จะทำเป็นที่จอดรถไปให้ก็จะโล่งๆหมดเลยทะลุทั้งด้านหน้าด้านหลังซึ่งก็จะจอดได้ประมาณ5คันนะครับแต่ว่าอย่างบ้านตัวอย่างที่พี่แก๊ปเข้าไปดูเมื่อกี้เราก็เหมือนทำให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเรายอมเสียที่จอดรถสัก1คันตรงนี้แล้วทำชั้นล่างมาเป็นช็อปเล็กๆตรงนี้ก็อาจจะจอดรถได้เหลือ4คันแต่มันก็ได้พื้นที่ดิสเพลย์วินโดว์ที่มันอยู่ด้านหน้าติดกับถนนเนี่ยมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราให้ความยืดหยุ่นกับลูกค้าแล้วกันทีนี้ดีไซน์ในส่วนของที่จอดรถเนี่ยมีคิดมายังไงบ้างครับอย่างประตูก็จะเห็นว่าให้เป็นชัตเตอร์ดอร์ใช่ไหมใช่ให้เป็นชัตเตอร์ดอร์เลยแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเกิดการเปิดแล้วมันกินพื้นที่ทางด้านข้างครับแล้วก็จะเห็นว่าอย่างชั้น1เนี่ยความสูงของพื้นฝ้าเพดานเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับอันนี้สามารถจะจอดรถแบบสูงแอลพาอะไรนี้สบายเลยจริงๆถ้าเป็นพวกรถขนส่งที่อาจจะไม่ได้เป็นกระบะสูงมากนะครับก็สามารถมาโหลดของในตรงนี้ได้แล้วก็การที่เรามีพื้นที่ทางด้านหน้าที่เป็นถนนส่วนตัวก็เป็นข้อดีเหมือนกันเพราะว่าเช่นถ้าคนที่มีธุรกิจที่เป็น
e-commerce ที่ไลฟ์ขายของด้านบนด้านล่างอยากจะเอาขนส่งเข้ามาเพื่อมารับของรับสินค้าอะไรเนี่ยก็สามารถโหลดจากตรงนี้จะจอดรถตรงนี้ชั่วคราวแล้วก็ขับออกไปได้ก็ไม่กวนกับถนนสาธารณะครับโอเคฮะงั้นเดี๋ยวให้ม่อนพาไปดูด้านในต่อครับได้ครับเราก็กลับเข้ามาในพื้นที่ส่วนของเบเกอรี่เหมือนเดิมนะครับใช่ครับซึ่งจริงๆม่อนก็จะเป็นป๊อปอัพอันนี้ให้พี่กินได้เลยให้ได้เลยได้ครับกินไปคุยไปก็ได้ทีนี้เมื่อกี้ที่ม่อนบอกว่าถ้าเป็นบ้านแปลนมาตรฐานนะเขาก็จะเป็นจอดรถได้5คันเลยนะครับแล้วก็มันก็จะไม่มีห้องแบบนี้แต่ว่าเนี้ยบ้านตัวอย่างเราก็กั้นให้ดูว่าสามารถทำเป็นคาเฟ่เป็นเบเกอรี่ได้ใช่เราก็จะขายจริงๆด้วยอันนี้ก็คืออย่างที่บอกเป็นร้านของทางภรรยาแล้วก็อยากทำให้คนที่แวะมาดูเนี่ยเห็นจริงๆแล้วว่ามันมี potential ในการทำ commercial จริงๆได้นะมันเป็นร้านค้าเล็กๆได้ให้เขาดูโหนี่อร่อยอันนี้มีสตรอเบอรี่กล้วยอะไรอย่างนี้ป่ะฮะสตรอเบอรี่กล้วยต้องถามน้องมีอะไรบ้างครับสตรอเบอรี่กล้วยเยอะกันเยี่ยมเลยครับก็ใครที่มาดูโครงการก็สามารถสั่งได้นะครับเป็นหนึ่งในเซอร์วิสครับโอเคทีนี้ข้างๆเนี่ยตรงนี้มันจะมีลิฟต์อยู่นะครับก็เลยอยากให้ม่อนพูดถึง circulation นิดนึงว่าเวลาที่เราจะขึ้นไปชั้นบนเนี่ยมันถูกคิดมาแล้วใช่ไหมครับว่าการแยก circulation เพื่อให้ในแต่ละชั้นหรือแต่ละ business เนี่ยมันไม่ทับซ้อนกันมันคิดมาเป็นอย่างประมาณไหนบ้างลิฟต์เนี่ยจะมีตั้งแต่ชั้น1ไปจนถึงชั้นบนสุดเลยก็ลงมาถึงชั้น ground เลยซึ่งบ้านที่เป็นบ้านมาตรฐานนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เปิดโล่งทั้งหมดเนาะแปลว่าก็สามารถ access ได้ในชั้นจอดรถเลยแต่ว่าอย่างตัวคาเฟ่ตรงนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยเราเลือกที่จะกั้นขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็ทำให้มันตรงนี้พื้นที่ใช้งานชั้นล่างมันดูใหญ่ขึ้นแต่แน่นอนมันก็ต้องอาจจะแลกมาการว่าต่อให้ลิฟต์มันลงมาชั้นล่างถ้าเราอยากจะได้ privacy ที่ไม่ให้คน access จากชั้นล่างเนี่ยก็ต้องเดินขึ้นบันไดที่อยู่ชั้นบนตรงนี้ทางด้านหน้าไปครับแต่ว่าจริงๆถ้าสมมติว่าเรามาจอดรถเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะขึ้นตรงไปเลยก็ได้โดยที่ไม่รบกวนกับพื้นที่ในแต่ละชั้นใช่แล้วก็ตัวลิฟต์คือเหมือนทำเป็นแบบระบบล็อกชั้นอะไรอย่างนี้ระบบล็อกชั้นครับก็จะมีใส่รหัสได้แล้วก็เลือกตั้งรหัสเองได้ให้สามารถว่าจะไปชั้นไหนก็ใส่เฉพาะรหัสชั้นนั้นครับแล้วก็บนชั้นนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยใช่ที่ชั้นนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยขนาดเล็กๆเอาไว้เผื่อว่าถ้ามีคาเฟ่เล็กๆก็สามารถใช้เป็นพื้นที่ห้องน้ำของคาเฟ่ได้หรือถ้าเป็นที่จอดรถและมีคนขับรถหรือมีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ชั้นล่างตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันพออาคารของเรามันอยู่ติดกับพื้นที่สาธารณะจริงๆชั้น ground level ก็เป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะแหละกับการทำพาณิชยกรรมที่ขับรถผ่านไปผ่านมาและเห็นว่ามันมีร้านอะไรอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับมันมี potential ที่จะทำ commercial ได้ดีมากๆเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวให้ม่อนพาไปดูด้านหน้าบ้างครับได้ครับชวนม่อนว่าด้านหน้านะครับบรรยากาศดีนะพอเราเซตแบบนี้ก็มันเห็นภาพของฟิลคาเฟ่หรือเบเกอรี่แบบชัดเจนเลยแล้วก็ยูนิตนี้มันดันมีพื้นที่ด้านข้างด้วยใช่ยูนิตนี้เป็นหลังมุมก็จะมีพื้นที่ด้านข้างที่เป็นพื้นที่ว่างอยู่แล้วก็เลยเหมือนลองทำสวนให้ดูแล้วก็มีพื้นที่นั่งด้านข้างให้ด้วยก็เลยเหมือนกลายเป็นพื้นที่ที่ให้คนสามารถมาซื้อแซนด์วิชซื้อน้ำมาแล้วก็ออกมานั่งกินข้างๆตรงนี้ได้ทีนี้ถ้าอยากถามม่อนถึงเรื่องของ exterior บ้างการดีไซน์ภายนอกเนี่ยมีคิดในเรื่องของสไตล์โทนสีภาษาอะไรแบบนี้ไว้ยังไงเป็นยังไงบ้างครับคือถ้าพี่แกเห็นอาคารเลยเนี่ยสิ่งที่จะจำได้อันดับแรกก่อนเลยคือหลังคารูปทรงจั่วซึ่งจริงๆถ้าพี่แกจำได้ตั้งแต่โครงการแรกที่ฮอปสุขุมวิทละ1/1เราก็มีคาแรคเตอร์นี้มาตลอดแล้วเนาะเท้าความย้อนกลับไปคือว่าไอ้หลังคาทรงจั่วมันก็เกิดมาจากการที่เราอยากจะทำให้พื้นถึงฝ้าที่ชั้นบนสุดของเราเนี่ยมันสูงที่สุดเท่าที่มันจะไปได้ก็เลยเหมือนเป็นเกิดเป็นหลังคารูปทรงจั่วแบบนี้ขึ้นมาแล้วมันก็เป็นล้อกับคาแรคเตอร์ของแบรนด์ที่เป็นชื่อว่า HOF ด้วย HOF ที่มาจาก Home Office แล้วไอ้หลังคาทรงจั่วมันก็เป็นสัญลักษณ์ในเชิงของความเป็นบ้านนี่แหละแล้วเราก็หยิบยกตรงนี้มาใช้ในทุกๆโครงการของเราตลอดแล้วนอกจากฟอร์มของหลังคาแล้วเนี่ยโทนสีมันก็ออกแบบครีมนวลดูละมุนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโครงการนี้ฮอปอุดมสุขเฟส 2เนี่ยมันเป็นพื้นที่ติดกับถนนสาธารณะแล้วก็เป็นอาคารพาณิชยกรรมด้วยเราอยากให้มันฟีลลิ่งมันรู้สึกไลฟ์ลี่ขึ้นมาหน่อยมีความรู้สึกสนุกขึ้นมานิดนึงก็เลยเหมือนแบบมีรั้วที่เป็นสีแดงเข้ามาตัดกับอาคารที่มันมีความเป็นสีครีมน้ำตาลหน่อยนึงก็ให้ความรู้สึกมันดูสว่างขึ้นแล้วก็ดูไลฟ์ลี่ขึ้นเหมาะกับความเป็นคอมเมอร์เชียลมากขึ้นแต่พอมันสว่างไลฟ์ลี่พี่ว่ามันก็ดูเหมือน
ดูเชื้อเชิญดูอินไวท์คนมากขึ้นนะใช่แล้วก็ดูเหมือนเฟรนดี้มากขึ้นด้วยเฟรนดี้มากขึ้นด้วยนั่นคือเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกสนใจก็คือการเลือกใช้วัสดุบางอย่างอย่างเช่นอลูมิเนียมคอมโพสิตเนี่ยอันนี้ก็คือจริงๆเมนหลักของการที่เราเลือกใช้วัสดุเราก็คิดถึงเรื่องของ low maintenance แล้วก็การที่อยู่กับที่นี่ไปได้ยาวๆใช่นั่นคือหัวใจหลักๆของการเลือกวัสดุทุกอย่างในอาคารหลังนี้มั่นใจว่ามันจะอยู่คงทนแล้วก็อยู่ยาวที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้อย่างอลูมิเนียมคอมโพสิตเนี่ยจริงๆมันก็เป็นวัสดุที่ใช้กับอาคารใหญ่ๆซะส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยถูกออกมาใช้กับอาคารเล็กๆประมาณนี้แต่เรารู้สึกว่าเราชอบในความแข็งแรงของมันชอบในความเนี๊ยบของมันเราเลยเลือกที่จะหยิบตรงนี้ออกมาใช้กับตัวอาคารนี้ด้วยครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือมันจะมีเป็นกระบะต้นไม้ตึกแถวหรือเป็นโฮมออฟฟิศเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นที่สีเขียวด้านข้างเยอะเราเลยอยากจะหาวิธีการในการเอาความเป็นพื้นที่สีเขียวแทรกเข้าไปในตัวอาคารเราก็พยายามจะหาเอาไอ้กระบะต้นไม้เนี่ยเข้าไปแทรกอยู่ในอาคารหน่อยให้มีพื้นที่สีเขียวให้ต้นไม้ได้ขึ้นคู่กับตัวอาคารบ้างมันก็ช่วยทั้งในแง่การลดทอน proportion ของตัวอาคารให้มันไม่รู้สึกว่ามันสูงหรือมันใหญ่เกินไปแล้วก็เวลาคนที่ใช้อยู่ในอาคารมองออกมาเห็นต้นไม้สีเขียวเห็นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้โอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะขึ้นไปชั้น2กันนะครับซึ่งนอกจากขึ้นลิฟต์ด้านในแล้วก็จะมีเป็นบันไดภายนอกตรงนี้เลยใช่ครับก็อย่างถ้าสมมติคนที่มาแล้วข้างล่างเป็นช็อปนึงแล้วข้างบนจะเป็นช็อปอีกแบบนึงก็สามารถแยก access กันที่ตรงบันไดตรงนี้ด้านหน้าได้โอเคครับเดี๋ยวให้ม่อนพาขึ้นไปครับได้เลยครับก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ม่อนพูดถึงดีไซน์ตรงบันไดภายนอกที่เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาหนึ่งครับวัสดุที่เราเลือกใช้ในการกรูผนังหรือว่าในส่วนของตัวพื้นมีการเลือกไว้ยังไงบ้างฮะทั้งผนังทางเดินขึ้นกับตัวพื้นเนี่ยเราเลือกที่ใช้เป็นกระเบื้องทั้งหมดนะครับเพราะว่าจริงเราก็อยากให้ดูแลรักษาง่ายแล้วก็เมื่อกี้ก่อนที่เราจะเข้ามาภายในเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านข้างเราก็มีทำให้ดูว่ามันสามารถทำเป็นเหมือนตู้เก็บรองเท้าได้ด้วยใช่ซึ่งอันนี้เราก็ใส่มาให้กับตัวหลัง typical ทุกหลังหมดเลยแล้วก็พอเข้ามาถึงเนี่ยครับชั้น2ก็จะเห็นว่าอันนี้บ้านตัวอย่างก็แต่งให้ดูเลยว่ามันสามารถทำเป็นลักษณะเหมือนเป็นโซน reception หรือว่าโซนต้อนรับด้านหน้าได้นะครับใช่ครับก็ก่อนที่เราจะเดินเข้ามาประตูนี้ก็จะมี security door lock ที่เราใส่เอาไว้ให้กับคนใช้งานด้วยเหมือนกันแต่ว่าเราก็เลือกที่จะติดกับตัวบานกระจกที่เป็นอลูมิเนียมใสเพราะว่าคิดว่าถ้าคนมาติดต่อก็จะได้มองเห็นได้ว่าเป็นใครก็สามารถไปเปิดประตูให้ได้แล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เหมือนเราอยากทำให้มันดูเป็นล็อบบี้เล็กๆหนึ่งที่แหละเป็นจุดที่เป็นกระจายทางสัญจรทางตั้งซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็จะอยู่ตรงข้ามกับลิฟต์เลยนะใช่สมมติว่าชั้นล่างขึ้นลิฟต์ตรงมาปุ๊บก็จะเจอจุดนี้ก่อนเลยใช่แล้วก็อยากพูดถึงดีเทลตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นที่ส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยอย่างที่พี่บอกมาตลอดว่าความรู้สึกของพี่จะรู้สึกเหมือนชั้น1ชั้น2มันมีความเป็นดิสเพลย์นะเหมือนเป็นกระจกที่ทำให้เราเห็นbusiness หรือว่าธุรกิจของเราชัดเจนซึ่งตรงนี้ลักษณะที่ม่อนเลือกใช้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ curtain wall ใช่ไหมใช่มันจะเรียกว่าเป็นดีเทลที่มันคล้ายกับ curtain wall แล้วกันเนาะอยากใช้ดีเทลแบบนี้เพราะว่าเราชอบในความเนี๊ยบของมันนี่แหละคือเวลามองจากด้านหน้ามามันก็จะเห็นเป็นกระจกที่มันต่อกันไปทั้งหมดเราจะไม่ได้เห็นเฟรมอะไรมาขั้นนี้เลยมันเหมือนเป็นตัวแทนที่มันให้ความรู้สึกคล้ายความเป็น commercial แล้วกันกับตัวดีเทลลักษณะแบบนี้เราเลยเลือกที่จะหยิบเอาดีไซน์นี้มาใช้อีกข้อดีหนึ่งที่เรามองเห็นคือมันก็มาจากเพนพอยต์ของบ้านตัวเองนี่แหละครับคือถ้ามันเป็นอาคารที่เป็นใช้กระจกเป็นเฟรมธรรมดาทั่วไปมีกรอบล่างมีกรอบบนเนี่ยและกรอบพวกนี้มัน expose ออกไปข้างนอกอาคารเนี่ยเวลาใช้งานผ่านไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดคราบสกปรกพวกนี้ซึ่งจริงมันเป็นเลเวลที่เรามองเห็นด้วยตานะแต่เราอะไปเช็ดมันไม่ได้เลยเพราะว่าการเช็ดมันต้องจ้างคนมาปีนมาทำความสะอาดขอบพวกนี้ทั้งหมดซึ่งพอเราเลือกที่ใช้อะไรแบบนี้มันทำให้ขอบพวกนี้มันไม่มีพอมันไม่มีปุ๊บไอ้สิ่งสกปรกพวกนั้นมันก็จะไม่เกาะอยู่นั้นมันก็ทำให้ความรู้สึกสะอาดตามันดูสะอาดตามากขึ้นเวลาเรามองจากข้างในออกไปครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้ม่อนพาเข้าไปดูด้านในต่อนะครับเราเดินเข้ามาด้านในชั้น2จะเห็นเลยว่า space มันเป็น double volume เลยนะครับใช่ครับก็ดูโปร่งมากๆเลยตรง double volume เนี่ยจากพื้นถึงฝ้าที่ประมาณ5 เมตร 25 5 เมตร 30ส่วนข้างหน้าจะอยู่ที่ประมาณ2 เมตร 30
ครับแล้วก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าพิเศษที่ม่อนบอกไว้ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนการทำเล็บหรือว่าเป็นการนวดอะไรแบบนี้นะครับใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่มองเป็นแบบสแตนดาร์ดเลยถ้าเราอยากทำให้เป็นออฟฟิศชั้นนี้ก็น่าจะรองรับได้สัก 15-20 คนได้ไหม 15-20 คนแล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่มันจะไปตอบเรื่องความ flexible ที่ม่อนบอกก็คือการที่ตรงนี้มันเป็น double room แต่เราคิดมาให้สามารถจริงๆปิดพื้นด้านบนได้ใช่แล้วก็กลายเป็นว่าชั้นลอยด้านบนเนี่ยมันมีพื้นที่เต็มๆเลยใช่อันนี้ก็จะเป็นความยืดหยุ่นอันหนึ่งที่เราอยากให้ลูกค้าเราแหละเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาคารเรามันสตาร์ทอยู่ที่430ตารางเมตรครับแล้วก็ถ้าปัจจุบันจะรับพนักงานได้สำหรับแค่เฉพาะฟลอร์นี้ 15-20 คนถ้าเกิดวันหนึ่งอยากจะขยายคนมากขึ้นอะไรมากขึ้นเราก็เหมือนคิดเผื่อว่าไอ้จริงไอ้สเปซที่มันโล่งตรงเนี้ยถ้ายอมเทรดนิดนึงยอมปิดมันเข้าไปหน่อยมันจะไม่ได้โล่งเหมือนสูง2ชั้นนี่เหมือนเดิมแต่ยังใช้งานได้อยู่มันแลกมากับการที่อาจจะได้พื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งไอโครงสร้างที่เราถูกวางเอาไว้ตั้งแต่คานจนถึงเสาเข็มฐานล่างจริงๆแล้วมันถูกคำนวณเผื่อไว้หมดเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้ทำซึ่งถ้าสมมติว่าต่อไปใช้งานอยากจะใช้พื้นที่ที่ยืดหยุ่นในการเพิ่มปริมาณพื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มมากขึ้นก็สามารถ adapt เอาพื้นที่ตรงนี้ไปใช้งานได้ซึ่งในการที่เราจะเลือกเติมพื้นที่ด้านบนเนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปิดทั้งฟลอร์ก็ได้อาจจะแค่ 50% 30% 10% แบบนี้ได้หมดเลยใช่สามารถเลือกได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆ2ฝั่งนี้มันก็เป็นคานที่สามารถรองรับการใช้งานตรงนั้นได้อยู่แล้วก็แค่ที่จะแนะนำก็อาจจะเป็นใช้โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเบาพวกโครงสร้างเหล็กเนี่ยเข้ามายึดกับตัวคานที่อยู่2ฝั่งตรงนี้ครับแล้วก็เวลาเราปูพื้นก็เป็นแบบเป็นพื้นเบาใช่ครับถามแบบให้เห็นภาพชัดๆเลยว่าเราอยากจะปิดละคือไม่เอาดับเบิลรูมเติมพื้นชั้นลอยเลยมันงบประมาณมันเยอะมากไหมฮะจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้เยอะอย่างที่เรารู้สึกก็ที่ผ่านๆมาที่หลายๆคนทำก็ผมเชื่อว่าไม่ถึงหลักแสนก็ยังอยู่ในหลักหมื่นอยู่ครับไม่งั้นถ้าเกิดว่าเรามองไปเรื่องของการที่เราต้อง invest เพิ่มเติมแต่ว่าคนที่มาเช่าด้านบนสมมติเราแบ่งผู้เช่าหลายคนเนี่ยเขาก็จะได้พื้นที่ในการใช้งานมากขึ้นนะใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของแสงธรรมชาติเนี่ยด้วยความเป็นทาวน์โฮมมันก็จะมีแสงเข้าจากด้านหน้าด้านหลังนะครับอันนี้เราก็จะเจาะเป็นอันนี้เป็นประตูบานเลื่อนด้วยใช่ไหมฮะอันนี้เป็นประตูบานเลื่อนด้วยเพื่อออกไปพื้นที่ตรงส่วนที่เป็นระเบียงครับด้านหลังแล้วก็ด้านบนก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่จะถามก็คือด้านหลังของพี่ตรงนี้จะมีห้องน้ำอยู่ซึ่งห้องน้ำของชั้นนี้เนี่ยเราทำเป็นมีดีเทลว่าแยกชายหญิงด้วยใช่ไหมแยกชายหญิงเลยเพราะว่าเราเผื่อว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นสปาเองเป็นพื้นที่ที่จะรับลูกค้าเองหรือแม้กระทั่งจะเป็นออฟฟิศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางลูกค้าของผมก็จะคอนเซิร์นในเรื่องการแยกห้องน้ำชายหญิงนี่แหละแล้วก็ทั้งเรื่องความสะอาดด้วยเรื่อง privacy ส่วนตัวด้วยแล้วก็เลยเหมือนตั้งใจทำให้มันแยกออกมาเป็น2ห้องแบบชัดๆเลยครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากถามก็คือวัสดุพื้นของชั้นนี้รวมถึงจะมีดีเทลบางอย่างที่เมื่อกี้เรามีการคุยกันนะไม่ว่าจะเป็นส่วนของบางทีเป็นคิ้วบัวอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าขอบด้านบนที่มันก็ตั้งใจทำให้เป็นแบบเหมือนมีช่องว่างเล็กๆเลยอย่างเงี้ยครับดีเทลพวกนี้อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับมันเกิดมาจากการใช้งานจริงๆนะครับก็มันก็เหมือนเป็นบัวเชิงผนังที่เอาไว้ช่วยในเรื่องของเวลาถูพื้นแล้วเวลาพวกไม้ม็อบอะไรไปกระแทกแล้วมันจะสกปรกแต่เราก็เลือกที่จะใช้เป็นกระเบื้องที่พับขึ้นไปเลยที่เป็นกระเบื้องแบบเดียวกันกับตัวพื้นพับขึ้นไปเป็นขอบตรงนี้มันก็ช่วยให้ความรู้สึกของความต่อเนื่องของตัววัสดุเนี่ยมันต่อกันมากขึ้นแล้วมันก็เป็นตัวหยุดไม่ให้ตัวผนังสีขาวมันลงมาแตะพื้นด้วยเวลาแม่บ้านเนี่ยทำความสะอาดหรือเช็ดอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ไปเลอะตัวกำแพงสีขาวส่วนในขอบที่พี่แก๊ปเห็นด้านบนเนี่ยที่เราเว้นอย่างเงี้ยนอกเหนือจากเรื่องความสวยงามเวลามันจะเห็นชาร์โดว์เล็กๆขอบตรงเนี้ยนอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของวัสดุที่เวลามันเป็นวัสดุที่มันแตกต่างชนิดกันถ้าเราไปติดมันเลยโดยที่มันไม่มีช่องว่างระหว่างกันอนาคตไปเรื่อยๆเวลามันเกิดการที่หดขยายตัวมีการขยับเนี่ยมันจะเกิดการแตกก่อนเลยเราก็จะเห็นเส้นอะไรที่มันดูแบบแตกๆขอบๆอะไรพวกนี้ซึ่งรู้สึกว่าในลองเทอมมันเป็นของที่มันดูไม่ดีแหละกับการใช้งานแล้วก็จะดูไม่เนียบเราก็เลยเลือกที่จะใช้ดีเทลพวกนี้ในการหยุดขอบพวกนี้ไปก่อนเลยซึ่งก็ได้ทั้งเรื่องความสวยงามด้วยมิติในเชิงการออกแบบด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของlong term use ด้วยครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ให้ม่อนพูดก็คือบนชั้นนี้เนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนห้องคอนโทรลด้วยใช่ไหมฮะใช่ครับก็ตรงนี้ก็จะมีทั้งตู้ไฟตู้งานระบบทุกอย่างก็จะ access ไปที่ชั้นที่อยู่ตรงข้างใต้ตรงบันไดนี้เลยก็จะเป็นบานประตูที่เปิดเข้าไปแล้วงานระบบทุกอย่างก็จะถูกซ่อนไว้อย่างนี้ทั้งหมดครับ
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปชั้นลอยหรือว่าชั้น2ครึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะมีบันไดแล้วเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือจาก1มา2จะมีแค่บันไดภายนอกนะแต่ว่าจากชั้น2ขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันจะมีบันไดภายในให้ด้วยใช่ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2ครึ่งนะครับตอนนี้เราก็มาที่ชั้น2ครึ่งแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าพอเดินขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับ Double Room ที่เมื่อกี้เราอยู่นะครับบนชั้นนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันมีห้องอะไรบ้างแล้วก็ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเท่าไหร่ครับความสูงจากพื้นถึงฝ้าชั้นนี้อยู่ที่2.30 เมตรครับแล้วก็จริงชั้นนี้เนี่ยถ้าพี่แกเห็นคือเราจะทำให้เป็นพื้นที่โล่งๆไว้ก่อนครับเพราะจริงเราอยากให้คนนึกภาพว่าอยากจะเอาไปทำเป็นพื้นที่ที่มันดูต่อเนื่องกับพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยก็ทำได้เช่นชั้นล่างเป็นพื้นที่สปาแล้วข้างบนอยากจะทำเป็นพื้นที่ห้องส่วนตัวก็ทำได้หรือบางคนอยากเลือกที่จะอยากทำพื้นตรงนี้ให้เต็มไปเลยแล้วทำมันเป็นออฟฟิศเต็มๆก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็จริงที่ชั้นนี้เราก็มีงานระบบที่เราเตรียมรองรับเอาไว้ให้ทั้งสองฝั่งก็จะมีพื้นที่ที่เป็นน้ำตีน้ำทิ้งเนี่ยอยู่ไว้ในที่ผนังเรียบร้อยแล้วก็ให้สามารถไปทำอยากจะทำ pantry เป็นพื้นที่พักผ่อนพนักงานหรือจะเป็นห้องที่ต้องใช้น้ำอะไรบางอย่างเช่นห้องสปาที่ต้องการพื้นที่มีน้ำส่วนตัวอะไรก็สามารถทำได้ครับแล้วก็จะเห็นว่ามีห้องน้ำให้ด้วยนะครับใช่นะครับนี่ก็จะมีห้องน้ำด้วยห้องหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นครับชั้นนี้เนี่ยมันสามารถเป็นพื้นที่ที่เราใส่พื้นเต็มๆเลยก็ได้ใช่แล้วพอมันใส่พื้นเต็มเนี่ยเวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นห้องเนี่ยเราก็สามารถซอยห้องได้อีกใช่ครับผมสมมุติว่าถ้าด้านล่างเป็นสปาเท้าด้านบนอาจจะเป็นเหมือนห้องนวดห้องสปาย่อยๆส่วนตัวก็ทำได้ครับหรือว่าอย่างที่มีการแชร์ไปว่าเราอาจจะแยกกันก็ได้สปาจะอยู่แค่ชั้น2แต่ชั้นลอยตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นพื้นที่ของเป็นโรงเรียนสอนดนตรีโรงเรียนสอนร้องเพลงอะไรแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันก็เป็นอีก outlet หนึ่งสามารถทำได้เหมือนกันแล้วก็ access control ก็สามารถแยกขาออกจากกันได้เราจะต้องใส่ประตูเพิ่มหน่อยนึงแล้วก็ขึ้นผ่านลิฟต์ตรงนี้อันนี้ก็สามารถทำได้ครับอีกอย่างนึงที่อยากถามม่อนคือบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีประตูบานเลื่อนนะครับแล้วก็เปิดออกสู่ระเบียงภายนอกได้ด้วยแล้วตรงชั้นนี้เองเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่เราเห็นตัวกระบะต้นไม้นะตรงนี้ถ้าเกิดถามในเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยเห็นว่าจะมีการติดตั้งไทม์เมอร์อะไรไว้ให้เราใช่ไหมใช่ครับกระบะต้นไม้นี้ก็เป็น typical เลยเราให้กับลูกค้าทุกหลังแล้วก็มาพร้อมกับต้นไม้ที่อยู่ในนั้นไปเรียบร้อยแล้วด้วยเลยซึ่งคือต้นพุทธนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เรามีตัวไทม์เมอร์ในการรดน้ำต้นไม้ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจริงก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมานั่งดูแลรักษาอะไรขนาดนั้นก็ให้ระบบมันทำงานของมันเองเดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นไปดูชั้น3กันต่อนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นผ่านลิฟต์กันไปแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะ access จากที่จอดรถขึ้นไปชั้น3โดยตรงเลยก็ได้เช่นเดียวกันโอเคครับนี่เราก็ออกมาชั้น3แล้วนะครับชั้น3ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแปลนมาตรฐานเนี่ยเราก็วางไว้ว่าชั้น3ชั้น4เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ของแบบบ้านพักอาศัยได้เลยใช่ไหมใช่ชั้นนี้ก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่เป็น living area เป็น dining area เป็น cooking area ก็สามารถทำได้มีพื้นที่ที่เราเตรียมงานระบบสำหรับการรองรับเป็นครัวได้นะครับแล้วก็มีระบบฟู้ดระบบไฟเนี่ยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วจริงๆก็คืออย่างตรงนี้เราแตะมาให้เห็นว่าเป็น pantry แต่บ้านมาตรฐานก็จะเป็นแค่งานระบบที่รองรับไปใช่ครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นอกจากเป็น pantry ได้ก็อาจจะเป็นมุมนั่งเล่นเล็กๆก็ได้หรือจะ create เป็นแบบโต๊ะกินข้าวก็ได้แต่สำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้เนี่ยม่อนไม่ได้แต่งมาให้ชั้นนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนพื้นที่บ้านพักอาศัยแต่ว่าทำเป็นส่วนของออฟฟิศใช่ครับแล้วก็เป็นออฟฟิศที่ปัจจุบันเรามาใช้จริงๆอยู่แล้วเลยด้วยณตอนนี้พื้นที่ตรงนี้เหมือนเป็นพื้นที่นั่งเล็กของพนักงานสามารถมานั่งอะไรนิดๆหน่อยๆได้สบายๆแล้วก็มีโต๊ะทำงานที่เหมือนเป็นโต๊ะที่สามารถแชร์ร่วมกันได้เป็นที่ประชุมเป็นที่นั่งทำงานส่วนตัวก็สามารถทำได้โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้มอนพาไปดูนะได้ครับนี่เราเดินเข้ามาด้านในนะครับบริเวณชั้น3อย่างที่บอกก็คือม่อนจะทำให้ดูว่าเนี่ยมันเป็นพื้นที่ออฟฟิศนี่ก็มีน้องๆพนักงานมานั่งทำงานกันจริงๆนะครับใช่เราดีไซน์ไว้ให้มันเป็นพื้นที่ Open Plan เนี่ยนะครับก็ให้มัน flexible ได้เหมือนเดิมกับที่เรื่องเดิมเลยความยืดหยุ่นก็อยากให้มันดูโล่งไว้ก่อนเผื่อว่าจะเอาไปใช้ทำเป็นออฟฟิศก็ทำเป็นออฟฟิศที่เป็น Open Plan ขนาดใหญ่ได้หรือที่อยากจะกั้นห้องบางส่วนก็สามารถทำได้ครับเพราะว่าจริงๆในช่วงด้านหลังตรงนั้นเนี่ยมันสามารถจะพอกั้นห้องได้นะครับ
แล้วก็ด้านข้างมีประตูก็คือเป็นห้องน้ำใช่ไหมฮะใช่ครับใช่ครับก็มีห้องน้ำที่มีชาวเวอร์ในตัวด้วยเผื่อว่าถ้าใครอยากจะเอา2ชั้นนี้มาเป็นพื้นที่ที่เป็นพักอาศัยก็สามารถเพิ่มห้องนอนตรงนี้ได้ก็สามารถกั้นตรงนี้เพิ่มเติมได้ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตรงโถงบันไดที่มันเชื่อมต่อระหว่างชั้นนิดนึงครับเมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ชั้น2กับชั้น2ครึ่งเนี่ยจะเห็นว่าไอตัวผนังเนี่ยมันจะทำเป็นทึบๆเลยใช่ครับแต่พอเป็นระหว่างชั้น3กับชั้น4เนี่ยเราเลือกเป็นกระจกใสใช่ไหมครับเพราะว่าเราอยากให้พื้นที่ชั้นนี้มันดูกว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราเลยเลือกที่จะใช้ตัวตรงนี้เปลี่ยนไปเป็นกระจกแทนให้มันสามารถมองเห็นทะลุไปจนถึงผนังของตัวกำแพงบ้านทั้งคู่ได้ครับแล้วก็ผนังบริเวณโถงบันไดเนี่ยอันนี้มันจะเป็นลักษณะมี texture ด้วยใช่เราเลือกใช้เป็นสี texture ที่ล้อไปกับตัวผนังภายนอกอาคารแล้วก็จะใช้สีลักษณะแบบเดียวกันแล้วก็เป็น texture ลักษณะคล้ายกันมันก็เพิ่มมิติในเชิงการมองได้ค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าบ้านมันดูไม่ได้เรียบแล้วก็ไม่ได้นิ่งจนเกินไปแล้วเราก็อย่างตัวที่พี่แก๊ปเห็นก็จะมีตัวเราจับบันไดตรงนี้ที่เราใช้เป็นวัสดุที่เป็นไม้จริงนะครับแล้วก็ด้านล่างเราก็จะซ่อนตัวไฟเอาไว้เป็น indirect light เพื่อให้แสงเนี่ยมันไลท์ตัวผนัง texture ตรงนี้ลงมามันก็เพิ่มมิติในเรื่องของการออกแบบเวลาเดินจากชั้นล่างขึ้นมาด้านบนหรือเดินจากชั้น3เนี่ยขึ้นไปบริเวณชั้น4เนี่ยมันก็ทำให้ความรู้สึกเวลาเดินเนี่ยเราไม่ได้มีไฟที่อยู่เหนือหัวเราแล้วไม่ได้เป็นลักษณะดาวไลท์แต่เราจะใช้ไฟตรงเนี้ยที่ก่อเป็นตัวเราคอนโทรลเนี่ยมาเป็นแสงนำทางเพื่อให้เวลาเดินบันไดเนี่ยไม่สะดุดครับแล้วก็พื้นที่เราไล่ดูกันมาเนี่ยตั้งแต่ชั้น2ชั้นลอยจนถึงชั้นนี้เนี่ยก็ยังเป็นกระเบื้องอยู่ใช่แต่ว่าพอจะขึ้นไปชั้นบนเนี่ยอันนี้บันไดก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนวัสดุแล้วใช่ไหมใช่ครับอันนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นวัสดุพื้นไม้แล้วซึ่งตัวชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้ engineering wood นะครับส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นตัวบันไดก็จะเป็นตัวไม้จริงครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยครับจะเห็นว่ามันมีเป็นประตูที่เปิดออกไปพื้นที่ภายนอกได้ซึ่งตรงนั้นจะมีดีไซน์เป็นมุมลอนดรี่ไว้ให้ใช่ไหมฮะใช่ครับจริงๆก็จะเหมือนกับทุกๆฟลอร์เราก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ให้ก็เป็นผมว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทำให้บ้านมันใช้งานจริงได้แล้วกันมันควรจะมีพื้นที่แบบนี้เป็น laundry area เป็นพื้นที่ซักล้างให้เด็กสามารถทำความสะอาดได้อย่างชั้นเนี้ยเราเผื่อไว้ว่าถ้าคนเอาไปทำเป็นพื้นที่พักอาศัยจริงๆก็ต้องมีพื้นที่ตากผ้ามีเครื่องซักผ้าครับก็เราก็เลยเหมือนทำให้พื้นที่ชั้นนี้มันมีพื้นที่ซักล้างเนี่ยค่อนข้างกว้างนิดหนึ่งก็คำนวณไว้แล้วว่ามันสามารถวางเครื่องซักผ้าได้สามารถมีพื้นที่ราวตากผ้าอย่างนี้ได้ในระดับหนึ่งกับบ้านแบบนี้โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้มอนพาไปดูชั้น4กันครับได้เลยครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้น4นะครับซึ่งก็เป็นชั้นบนสุดแล้วนะครับโอ้ดีฝ้าเพดานก็จะเป็นสามเหลี่ยมตามแบบฟอร์มของจั่วเลยนะใช่ขึ้นมาชั้นบนสุดนี่อันนี้ก็จะเห็นวิวด้านหลังที่เป็นบางกอกมอลล์ใช่ไหมบางกอกมอลล์เลยครับอยู่ใกล้มากๆครับใหญ่โตมากๆก็เป็นโปรเจกต์ในอนาคตที่ถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ของโซนนี้เลยชั้นบนสุดถ้าเกิดเป็นมาตรฐานก็คือมันสามารถจะเป็นเหมือนมาสเตอร์เบดรูมแบบทั้งฟลอร์เพนท์เฮาส์แบบนั้นเลยก็ได้ใช่ไหมครับใช่ครับจริงๆชั้นนี้ตั้งใจว่าจะเห็นว่าเราทำให้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันดูคอนเนคต่อเนื่องกันเป็นสเปซเดียวเลยครับถ้าคนซื้อไปอยากทำมันเป็นบ้านเขาสามารถมีพื้นที่ที่ทำ pantry area ได้มี cooking มี dining มี living ตรงนี้ได้แล้วก็มีโซนที่เป็นห้อง master bedroom ของเขาได้แยกในตัวใช้ชีวิตอยู่บนชั้นบนนี้ได้เลยแล้วก็ห้องน้ำนี่ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยเหมือนก็อยู่ตรงกลางเลยนะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่กว่าทุกชั้นเลยไซส์ใหญ่กว่าทุกชั้นเลยมีพื้นที่ที่เป็น kids and her แล้วก็มีทั้ง shower แล้วก็มีทั้งสุขภัณฑ์ด้วยแล้วก็ด้านนี้ต่อให้อยู่ตรงกลางก็ตามแต่เราก็มีพื้นที่ที่เป็นเจาะหน้าต่างด้านข้างแล้วก็มี pocket ที่เป็นขอดให้แสงธรรมชาติมันสามารถเข้าถึงห้องน้ำก็สามารถระบายอากาศได้ด้วยครับแต่ว่าที่บ้านตัวอย่างแต่งมาเนี่ยอันนี้ม่อนก็แต่งมาเป็นลักษณะเหมือนเป็นห้องประชุมใช่ไหมฮะใช่ครับซึ่งเราก็แต่งออกมาให้บรรยากาศมันมีความแตกต่างกับพื้นที่ชั้นล่างแล้วชั้นล่างเมื่อกี้ที่เราไปมาก็จะเป็นพื้นที่นั่งทำงานของพนักงานแบบจริงจังนิดนึงดูนิ่งๆนิดนึงแต่ขึ้นมาข้างบนก็จะมีความสบายๆมากขึ้นให้รู้สึกมาประชุมกันได้มารีแลกซ์ที่ชั้นนี้ได้ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนห้องทำงานส่วนตัวของอาจจะเป็น MD หรืออาจจะเป็น CEO ของบริษัทก็สามารถนั่งทำงานด้านนั้นได้แล้วก็ด้านนั้นเนี่ยจะเป็นด้านที่รับแสงธรรมชาติทางด้านทิศเหนือดังนั้นตอนเช้าเนี่ยเวลาแสงมันเข้ามาเนี่ยบางคนก็อาจจะสามารถทำเป็นห้องไลฟ์ก็ได้
ภาพเวลาถ่ายออกมามันก็จะสวยงามมากขึ้นหรือจะเป็นห้องถ่ายโปรดักต์ห้องอะไรอย่างงี้ก็สามารถใช้ห้องด้านหน้าเนี่ยเอาไว้ใช้ในการทำพวกนี้ได้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พี่อยากให้เล่าลงดีเทลนิดนึงก็คือตรงคอร์ดตรงพื้นที่ที่พ็อกเก็ตที่บอกว่าเรามีการคว้านตัวอาคารออกไปใช่ไหมครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันใช่จะเห็นว่าเมื่อกี้ถ้าเราเดินขึ้นมาทางบันไดกับทางตัวลิฟต์เนาะพอเปิดประตูมาอย่างแรกที่จะเห็นก่อนเลยคือไอ้คอร์ดตรงนี้แหละเราอยากเซอร์ไพรส์คนนิดๆในการที่พอเดินขึ้นมาข้างบนเราเหมือนมีคว้านสเปซตรงนี้ออกไปแล้วเราใส่ต้นไม้อะไรเข้าไปเป็นพ็อกเก็ตนี้ได้แต่ที่สำคัญเลยคือมันเหมือนเป็นการเอาแสงธรรมชาติเข้าตรงพื้นที่ตรงกลางแล้วมันก็ช่วยให้ห้องน้ำมันมีที่ระบายอากาศเอาแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวอาคารนี้ด้วยด้วยความที่มันเป็นส่วน outdoor ที่เวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะตกมาเต็มเลยนะฮะไม่มีหลังคาคลุมทีนี้ในส่วนของการระบายน้ำเนี่ยเรามีคิดไว้ยังไงบ้างตรงคอร์ดตรงนั้นถ้าเป็นหลัง typical เองเลยเราก็จะใส่ for day เนี่ยเตรียมเอาไว้เลยแล้วก็ใส่เผื่อเอาไว้ด้วยเอาไว้เหมือนเป็น backup plan เอาไว้ด้วยแล้วก็สบายใจได้ว่าต่อให้ฝนจะตกลงมาขนาดไหนมันก็จะมีตัวนี้ช่วยรองรับเอาไว้อยู่แล้วก็กับหลังมุมเนี่ยก็จะเห็นว่าเราจะมีพื้นที่ที่เป็นเจาะที่เป็น overflow ออกไปด้วยแปลว่าถ้าตกหนักๆ worst case มากจริงมันก็จะไหลออกนอกอาคารก็จะไม่ไหลเข้ามาในตัวอาคารนี่ก็จะเป็นอันที่เราคิดเผื่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับถามถึงเรื่องของลักษณะของฝ้าเพดานนิดนึงพอเราทำฝ้าเพดานให้เป็นสามเหลี่ยมเป็นตามฟอร์มของจั่วแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตามที่ม่อนบอกว่าอยากให้ชั้นบนสุดเนี่ยเหมือนมันมีสเปซมีอะไรมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยความสูงมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ความสูงอยู่ที่ประมาณ3.90 เมตรครับแล้วก็ในส่วนของช่องแสงที่เราเจาะเนี่ยทางด้านหน้าด้านหลังก็จะมีส่วนที่บางทีก็ตามฟอร์มสามเหลี่ยมนี้ไปด้วยเลยใช่ครับแต่อย่างที่บอกพี่แก๊ปก็คือว่าเราต้องบอกว่าเราไม่ได้เริ่มคิดจากเราอยากได้ฟอร์มข้างหน้าเป็นลักษณะของทรงจั่วอย่างนี้ก่อนแต่มันเกิดจากการที่เราอยาก maximize ความสูงของตัวฝ้าเพดานให้สูงที่สุดเพราะมันสูงเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าสเปซมันดูใหญ่ดูโล่งขึ้นเยอะมากๆเลยและสิ่งนี้เราเลยสะท้อนมันออกมาที่หน้าตาของรูปลักษณ์ภายนอกตัวอาคารซึ่งมันก็ล้อไปตั้งแต่โครงการแรกๆที่เราทำแล้วครับจริงๆส่วนตัวพี่ก็รู้สึกจริงๆว่าพอขึ้นมาแล้วมันมีความปลอดโปร่งมีความโล่งนะกับการที่เราได้วอลลุ่มตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอยากถามเรื่องดีเทลของหลังคาครับว่าวัสดุที่เลือกใช้เป็นอะไรแล้วก็มีเรื่องของการกันความร้อนยังไงบ้างครับก็หลังคาเราเป็นวัสดุเมทัลชีทครับแต่ว่าก็จะมาพร้อมกับฉนวนโฟมกันความร้อนเนี่ยครับแล้วก็แนบมาด้วยกันกับตัวหลังคาตรงนี้เลยนะครับก็จะช่วยลดทอนความร้อนที่เข้ามาสู่ตัวอาคารได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จากที่จั่วที่มันเทลงมาปั๊บเนี่ยด้านข้างก็จะมีรางน้ำด้วยเอาไว้รองรับน้ำที่มันมาจากตัวหลังคาซึ่งรางน้ำเนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่เป็นตัววัสดุสแตนเลสเพราะว่ามันก็จะคงทนในระยะยาวแล้วเราก็มีการใส่ตะข่ายเนี่ยกันนกที่อยู่ด้านบนเอาไว้ด้วยเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นเพนพอยต์จากโครงการเก่าๆที่เราทำมาว่าพอเรามีรางน้ำพวกนี้นกพวกนี้ก็จะชอบไปทำรังแล้วมันก็จะไปเคลียร์เขาออกมันจะค่อนข้างยากเราก็เลยใส่ตรงนี้โปรเทคเอาไว้ก่อนเลยในตอนแรกนี่ก็เป็นดีเทลที่มันมาจากประสบการณ์โดยตรงเลยใช่ครับทีนี้ต่อเนื่องมาถึงวัสดุพื้นนะฮะอันนี้เลือกใช้เป็นวัสดุอะไรครับ engineering wood นะครับแล้วก็เราทำให้มันดูเป็นผิวที่มันมีสีที่มันโทนเข้มขึ้นมาหน่อยนึงพอมันเป็นฟิลที่เราอยากให้มันดูเป็น penthouse เป็นห้องทำงาน CEO ห้องส่วนตัวเนี่ยเราอยากให้ feeling มันมีความแบบนิ่งๆแล้วก็คามลงมาสักนิดหนึ่งแล้วก็อยากให้วัสดุมันมีความธรรมชาติขึ้นหน่อยชั้นบนมีคำถามทิ้งท้ายที่อยากถามหนุกๆแล้วกันนะว่าแล้วในอนาคตเราคิดว่ามันจะมีเวไหนอีกไหมที่เราจะสามารถพัฒนา Home Office ไปได้ครับย้อนกลับมาที่เราคุยกันทั้งหมดที่ผ่านมาเนาะครับคือก็จะเห็นว่าตั้งแต่ชั้น1เลยที่เราทำมันเป็นร้านขนมปังร้านสมูทตี้ชั้น2มันออกมาเป็นพื้นที่ที่เป็นกึ่งสปาเป็นเวลเนสเล็กๆในขณะที่ชั้น3ก็ไปมันเป็นออฟฟิศแล้วชั้น4ข้างบนมันดูเป็นเพนท์เฮาส์มันมีความหลากหลายฟังก์ชันมันเป็นมัลติฟังก์ชันที่อยู่ในอาคารหลังเดียวกันได้จริงๆผมเชื่อลึกๆเองว่าโลกต่อไปในอนาคตมันจะยิ่งมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆผมว่านี่เป็นแฟกต์เพราะฉะนั้นคนก็จะยิ่งกลัวความไม่แน่นอนเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆอาคารประเภทเนี้ยมันจะเป็นอาคารที่ตอบโจทย์กับอนาคตมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆคืออาคารที่ลักษณะเป็น Home Office หรือเป็นลักษณะของ Multi Function ที่สแต็กกันไปในแนวตั้งแบบนี้เพราะแน่นอนว่าที่ดินทุกวันนี้
จะบอกว่าเราอยากได้พื้นที่ดินใหญ่ๆเนี่ยมันมาพร้อมกับราคาที่สูงมากๆอยู่แล้วเราจำเป็นต้องใช้พื้นที่ดินที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ใช้ efficiency กับที่ดินนั้นให้สูงที่สุดครับผมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วในอนาคตเนี่ยอาคารประเภทนี้ก็จะยิ่งเห็นชัดมากขึ้นว่าถ้ามันมีการออกแบบที่ดีและมีการระบบการจัดการที่ถูกคิดเอาไว้แล้วเนี่ยมันสามารถสร้าง efficiency ในการใช้ซอยตรงนี้ได้เต็มที่จริงๆแล้วมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ที่มีการใช้แค่ชั้นล่างแต่ชั้นบนถูกทิ้งร้างเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบันแบบนี้โอเคฮะสุดท้ายก็จะให้ม่อนฝากถึงเรื่องของโลเคชันแล้วก็ราคานิดนึงครับก็โลเคชันนี้จะอยู่ในซอยอุดมสุข 18 นะครับซึ่งจะเป็นซอยที่สามารถทะลุออกไปยังบางนาตราดได้แล้วก็ไปยังสุขุมวิท103/2ได้แล้วก็ออกไปยังอุดมสุขได้ด้วยตรงนี้ก็ถือว่าใกล้กับรถไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับอยู่800 เมตรถึงรถไฟฟ้าอุดมสุขแล้วก็450 เมตรถึงแบงคอกมอลล์ซึ่งโครงการที่เพิ่งเปิดให้พี่แก๊ปดูเมื่อกี้ที่ชั้นบนเนาะเป็นโครงการไม่กับโปรเจกต์ขนาดใหญ่เลยก็จะสร้างเสร็จน่าจะภายใน 2-3 ปีนี้เราจะได้เห็นว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับและนอกจากนั้นจริงก็ยังใกล้กับไบเทคบางนาแล้วก็จะมีTrue Digital Park ใช่ไหมครับใช่ครับแล้วคาร์เรเวนเนี่ยก็อยู่ในละแวกนี้ด้วยเหมือนกันเห็นว่าในย่านนี้จะเป็นย่านที่เรามองเห็นภาพได้ว่าแบบมันน่าจะเป็นพื้นที่ที่ขยายตัวต่อมาจากกลางเมืองแล้วกำลังจะเป็นพื้นที่ที่โตต่อในอนาคตแล้วก็ย้ำอีกทีนึงว่าโครงการนี้ก็จะมีเพียงแค่4ยูนิตเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่มีค่าส่วนกลางใดๆไม่มีค่าส่วนกลางครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 28.9 ครับครับผมก็ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาได้ตามคอนแทคที่เดี๋ยวจะขึ้นให้บนหน้าจอนะครับวันนี้ก็ขอบคุณม่อนมากๆเลยนะครับได้ครับขอบคุณครับพี่แก๊ปครับขอบคุณครับ